ICTV ขอเสนอรายการใครที่มีหูให้เขาได้ยิน That's what all this is about, everyone. เรื่องทั้งหมดก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แหละครับ All right. So what is the revealing of the sons of God? การเปิดเผยบุตรของพระเจ้านั้นคืออะไร It's a time when the body of Christ comes into maturity. นั่นคือเวลาที่กายของพระคริสต์นั้นมาถึงความเติบโต And it's able to move with the head, Jesus และ Christ. สามารถที่จะเคลื่อนไหวกับพระศีรษะนั่นคือพระเยซูเอง And that time is coming very soon. และเวลานั้นใกล้เข้ามาถึงแล้ว Right now, บัดนี้ this is what's happening. นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น Those that are not serious about God, ผู้ที่ไม่ได้เอาจริงเอาจังกับพระเจ้า those that are not going to make a stand, พวกที่ไม่ยอมที่จะยืนหยัดกับพระเจ้า they're being plucked. คนเหล่านี้กำลังถูกดึงออก And those that are standing for God, และบรรดาผู้ที่ยืนหยัดกับพระเจ้า and those that are going to fight and walk with Him, และผู้ที่จะสู้และก็เดินกับพระองค์นั้น they're going to grow คนเหล่านี้จะเติบโต like unbelievable. เติบโตอย่างน่าเหลือเชื่อ And they're going to get into their position และเขาจะลงไปในตำแหน่งที่เขาควรจะอยู่ and mark my word. และฟังคำที่ดีๆวันนี้ And you will see kings and nations come to you. และคุณก็จะเห็นกษัตริย์และชนชาติต่างๆวิ่งมาหาคุณ Because the glory of God will so shine upon you. พระสิริของพระเจ้านั้นจะส่องสว่างในตัวคุณอย่างเหลือเชื่อ Maturity will come when you are able to be led completely by the Spirit of God. การเติบโตจะเกิดขึ้นเมื่อคุณถูกนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างถ่องแท้ Trusting in God totally. การเชื่อฟังและไว้ใจพระองค์อย่างถี่ถ้วน Trusting in God totally. การไว้ใจพระองค์อย่างถี่ถ้วน Moving according to His will and His ways และ only. เคลื่อนไหวไปตามหนทางและก็เจตนารมณ์ของพระองค์เท่านั้น Whether it feels good or not. ไม่ว่าจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม I'm 52. ฉันอายุ 52 ปี I'm still alive. ฉันยังมีชีวิตอยู่ Come on. How old is each one of you? Tell You me. ask yourself. ถามตัวเองว่าแต่ละคนอายุเท่าไหร่กันแล้ว Yourself. You ask yourself. คุณถามตัวเองสิ You're still alive. คุณยังมีชีวิตกันอยู่ You're still here. คุณยังอยู่ตรงนี้อยู่ You're still breathing. คุณยังหายใจอยู่ So what is the big และ deal? ปัญหามันคืออะไรกันนักหนา Trust in the Lord. ไว้ใจในพระเจ้าสิ He's in control. พระองค์เป็นผู้ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง I'm saying it in a cool way. ฉันกำลังพูดอย่างเท่ๆนั้นเนี่ย Hey, เฮ้ย chill out, man. ใจเย็นๆได้แล้ว Trust in the ไว้ Lord. ใจพระเจ้าสิ That's all there is to it. มันก็แค่นั้นแหละ Chill out. เฮ้ย That's right. Chill, chill. Trust in the Lord. ไว้ใจพระเจ้าสิ So what if you don't eat food for 3 days? จะเป็นอะไรถ้าเกิดไม่กิน 2-3 วัน Daniel didn't eat for 40 days. แดเนียลไม่ได้ทาน40 วัน And so many of you are overweight anyway. ก็หลายคนนี่น้ำหนักเกินตัวอยู่แล้ว You might get thin. นะคุณอาจจะผอมลงก็ได้ So what? มันจะเป็นอะไรไป So what if you don't pay your house payment? ถ้าเกิดไม่จ่ายค่าบ้านแล้วจะยังไง Well, God maybe have a better place for พ you. ระองค์อาจจะมีบ้านที่ดีให้กับคุณก็ได้ So what if you can't pay for your car payment? จะสนใจทำไมถ้าเกิดไม่สามารถจ่ายค่ารถได้ If God doesn't want you to have it, fine. ถ้าเกิดพระเจ้าไม่ต้องการให้คุณมีก็จะเป็นอะไรไป He'll bring you another พ car. ระองค์จะนำรถคันใหม่มาให้คุณ Who knows? Maybe you've gotten so lazy. ไม่เป็นไปได้เลยคุณอาจจะเกิดขี้เกียจขึ้นมาก็ได้ And God wants you to have some และ exercise. พระองค์ต้องการให้คุณเดินมากขึ้นก็ได้ You know? Come on. That's right. Walk by นี่ faith. คือการเดินในความเชื่อ Try it God's way. จงลองวิถีทางของพระเจ้าสิ I'm saying it because that's how I'm walking. ฉันพูดได้เพราะว่านั่นคือวิถีทางที่ฉันเดินอยู่ทุกวันนี้ God is doing something with the body of Christ right now. พระเจ้ากำลังทำบางสิ่งบางอย่างกับกายของคริสต์ในทุกวันนี้ And you have to be able to discern it. และคุณจะต้องสังเกตสิ่งเหล่านี้
Allow the test to come in. จงยอมให้การทดสอบเข้ามาในชีวิตของคุณเถิด You see, walking with God is not about feelings. การเดินพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นการเดินที่ใช้ความรู้สึกนะ It's about being led by the แต่ Spirit. ว่าเป็นการเดินที่ถูกนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ Even Abraham was tested. อับราฮัมก็ถูกทดสอบเช่นเดียวกัน Sarah was tested. ซาร่าก็ถูกทดสอบเช่นเดียวกัน But I won't go into that แต่ว่าฉันจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ because you'll have to stay here another เพราะ hour. ว่าถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องอยู่กันอีกชั่วโมงหนึ่ง So I'm going to try to shorten my แล้ว sermon. ฉันจะพยายามที่จะเทศนาให้สั้นลง You see, at the places of testing in our life, ในการทดสอบในชีวิตของเรานั้น it's so that we can choose God's ways มีเพื่อเราจะได้เลือกสิ่งที่เป็นทางของพระเจ้า over our own ways. เลือกเหนือทางของเรา And when we choose God's way, เมื่อเราเลือกหนทางที่เป็นพระเจ้าแล้ว our faith will grow more. ความเชื่อของเราก็จะเติบโตมากยิ่งขึ้น This is the time that we mature in God. นี่คือเวลาที่เราเติบโตขึ้นในพระเจ้า You see, we have to become mature in God. เราเนี่ยจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่เติบโตในพระเจ้า We have to put away childish things. วิถีทางของเด็กนั้นเราควรที่จะสลัดทิ้งไปให้หมดเลย And we have to begin to behave as mature people. และเราควรที่จะมีพฤติกรรมอย่างผู้ที่เติบโตแล้ว When we begin to see His ways, เมื่อเราเริ่มที่จะเห็นวิถีทางของพระเจ้า it will bring peace into your life. มันจะนำสันติสุขเข้ามาในชีวิตของคุณ That's when you know that you are walking in God's way. นั่นคือที่คุณจะรู้ว่าคุณเดินอยู่ในทางพระเจ้า Because there'll be this still peace in your life. มันจะสร้างสติขอไปสันติสุขอันนิ่งสงบในชีวิตของคุณ Whether the storms are raging around you, ไม่ว่าพายุนั้นจะโหมกระหน่ำรอบตัวคุณเพียงใด it may just be storming everywhere and everything is just going wrong around you. พายุอาจจะเกิดขึ้นรอบตัวแล้วก็ของเริ่มที่จะปลิวไปปลิวมารอบตัวคุณ But if the peace of God is with you, แต่เมื่อสันติสุขของพระเจ้านั้นอยู่ในคุณแล้ว you'll just be like, I'm cool, man, I'm cool. คุณก็จะแบบนิ่งแบบว่าเอ้ยแต่อะไรไม่ได้ I'm cool. Chill, chill. That's peace. นั่นคือสันติสุขของพระองค์ You're not going to be moved by the circumstances around you. สถานการณ์รอบด้านคุณจะไม่ทำให้คุณเคลื่อนไหวไปได้ I just want to read just a little bit of Ephesians, okay? Ephesians 4, verses 13 to 16. เอเฟซัสบทที่4ข้อ13ถึง16ครับ Till we all come to the unity of faith and of the knowledge of the Son of God, to a perfect, mature man, to the measure of the stature of the fullness of Christ. จนกว่าเราทั้งหมดจะบรรลุความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าจนเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์ You see, we all have to come to the fullness of Christ. เราเองทุกคนจะต้องมาถึงความไพบูลย์ของพระคริสต์ So that the body will no longer look like this. เพื่อว่ากายของพระคริสต์จะไม่มีลักษณะแบบนี้อีกต่อไป But that the body of Christ will move with majesty แต่จะกลายเป็นว่ากายของพระคริสต์นั้นจะเดินไปด้วยสง่าราศี and authority. และสิทธิอำนาจ Because no one will be able to listen. เพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะฟัง To a body that looks like this. But you think like when you say something, come in Jesus' name. ที่จะฟัง Be healed. ร่างกายที่พิการได้ You see what I'm saying? เข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดไหม But when we come into the fullness of Christ แต่ว่าเมื่อเราเข้ามาในความเต็มบริบูรณ์ในพระคริสต์ and we walk with Him as the head, และเราเดินกับพระองค์ในฐานะที่พระองค์เป็นศีรษะ and ขอ when ง we เรา say, come out in the name of เมื่อเรา Jesus, บอกว่าออกมาเดี๋ยวนี้ในนามของเยซู demons come out. มารก็ต้องออกมา Be healed in the name of Jesus. จงได้รับการรักษาในนามของเย People ซู get healed. คนได้รับการรักษา Do you understand what I'm saying? เข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดไหม We have to come into the fullness of Christ. เราจะต้องมาถึงความเต็มบริบูรณ์ใน We พระคริส have ต์ to become mature. เราจะต้องเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว I find that this is the word that I say to many, many เป็น Christians. คำที่ฉันใช้กับคริสเตียนหลายคนอย่างมาก They will call me เขาจะโทรหาฉัน and they will tell me about all their foolish
foolish และ problems. ก็จะเล่าปัญหาไร้สาระให้ฉันฟังมากมาย And I'll say, grow up, ฉัน please. ก็บอกว่าโตขึ้นได้สักทีได้ละ It's time to mature. มันถึงเวลาที่จะต้องเติบโตกันแล้ว You got anything to say? Call Jesus. มีอะไรที่จะต้องพูดโทรหาพระเยซูไป Anything you can say to me, you can say to him. สิ่งใดที่เธอคิดว่าพูดกับฉันได้ เธอก็พูดกับพระเยซูได้ I can't solve your problem, but he can. ฉันไม่สามารถแก้ปัญหาให้เธอได้ แต่พระองค์สามารถแก้ปัญหาให้เธอได้ So it goes on to say that we should no longer be children, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the trickery of men in the cunning craftiness of deceitful plotting, but speaking the truth in love may grow up in all things into him who is the head. ข้อ 14 เมื่อนั้นเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไป ถูกกระแสซัดไปซัดมาถูกพัดไปทางโน้นทางนี้โดยลมปากแห่งคำสอนและโดยกลลวงอันช่อฉนแยบยลของมนุษย์แต่โดยการพูดความจริงด้วยความรักเราจะเติบโตขึ้นในทุกสิ่งสู่พระองค์ผู้เป็นศีรษะคือพระคริสต์ From whom the whole body joined and knit together by what every joint supplies according to the effective working by which every part does its share by every part that does its share causes growth of the body for the edifying of itself in love จากพระองค์ทั่วทั้งกายซึ่งประสานและยึดเข้าด้วยกันโดยเส้นเอ็นทุกเส้นนั้นเจริญเติบโตและเสริมสร้างตัวเองขึ้นในความรักขณะที่แต่ละส่วนทำหน้าที่ของตนขณะที่แต่ละส่วนทำหน้าที่ของตน Many of you have spiritual giftings. หลายคนเนี่ยมีของขวัญของพระวิญญาณ Actually, all of us do. ในที่จริงแล้วทุกๆคนมี It depends if you use your giftings or not. มันขึ้นอยู่ว่าคุณจะใช้ของขวัญหรือไม่เท่านั้น Those who use their giftings will recognize that they're gifted. ผู้ใดที่ใช้ของขวัญของตนก็จะรู้ว่าผู้นั้นเขาเองเนี่ยมีของขวัญอยู่กับตัว If you've never prayed for someone else, ถ้าเกิดคุณไม่เคยอธิษฐานให้คนอื่น you don't know what gift is in you. คุณก็จะไม่รู้ว่าคุณมีของขวัญอะไรอยู่ในตัวของคุณ If you've never laid hands on the sick, ถ้าเกิดคุณไม่เคยวางมือรักษาคนป่วย you won't know if you have the gift of healings in คุณ you. ก็จะไม่รู้ว่าคุณมีของขวัญแห่งการรักษาในตัวขึ้นหรือไม่ Some of you may have the gift of prophecy. บางคนอาจจะมีของขวัญแห่งการเปิดเผย You might be talking to someone, คุณอาจจะพูดกับคนคนหนึ่งอยู่ or you might be praying for หรือ someone, อธิษฐานให้คนหนึ่งอยู่ and you see things, และคุณก็เริ่มเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา or you know ห things. รือว่ารู้ขึ้นมา But if you don't release it, แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ปล่อยสิ่งนั้นออกไปจากปากคุณ you won't realize the gifting that is in คุณก็ you. จะไม่รู้ว่าของขวัญที่คุณมีในตัวคุณนั้นเป็นอะไร But everybody has gifts. แต่ทุกๆคนมีของขวัญนั้น It's a gift. มันเป็นของขวัญ It would be like this is a gift. อย่างเช่นที่สิ่งนี้เป็นของขวัญ So I hand this gift. Let's say I'm God. I'm not, but let's say I am สม right มติ now. เท่านั้นนะสมมติว่าฉันเป็นพระเจ้า And I give Robert a gift. และฉันก็ให้โรเบิร์ตของขวัญอย่างหนึ่ง I don't give him the gift because he's done anything great. ฉันไม่ได้ให้ของขวัญเพราะว่าเขาได้ทำอะไรที่ดีเลิศอะไรนักหนา Because the Bible says that the Spirit gives gifts according to His will. เพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่าการให้ของประทานนั้นของขวัญนั้นเป็นไปตามเจตนารมณ์และก็ความยินดีของพระองค์ And the gifts are different for everybody. และของขวัญนั้นแตกต่างให้กับแต่ละคน And we can never compare. และเราไม่ควรที่จะมาเปรียบเทียบซึ่งกันและกัน Okay, because what a parent might give one child one gift and he might give another child another gift. เพราะว่าพ่อแม่อาจจะให้เด็กคนหนึ่งของขวัญอย่างอีกคนอีกอย่างก็ได้ But what I'm saying to you is we're all have gifts. ที่ฉันกำลังจะพูดให้เข้าใจก็คือว่าทุกคนมีของขวัญ And that comes from the grace of God. และสิ่งนั้นมาจากพระคุณของพระเจ้า It's nothing that you've done. มันไม่ใช่สิ่งจากการกระทำของตัวคุณ It's เอ a ง gift. มันเป็นของขวัญ That's why we call it a นั่น gift. คือเหตุผลที่เราเรี